นี่เจอแล้วครับทุกคนนี่จะไปถามเขาว่าเท่าไหร่โอ้โหเยอะเลยซื้อย่างหน่อยได้ไหมครับงั้นเอา10แผ่นก็น่าจะพอ2ได้มาแล้วเรียบร้อยตอนนี้ซื้อย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปซื้ออุปกรณ์อื่นๆกันต่อนะครับนี่หิน3ถุงมาซื้อทรายนะครับผมเอาทรายไป4ถุงครับซื้อดินล้วนดินเปล่า5ถุงครับผมไปผสมกับทราย
สวัสดีครับพวกเราก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนสวนสวยๆนะครับให้เด็กๆได้วิ่งเล่นนะครับ ก็คือเด็กๆชอบมากนะครับ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับและขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ